ลึกลงไปภายใต้มวลน้ำสีครามของอ่าวเม็กซิโก Deepwater Horizon แท่นขุดเจาะน้ำมันที่ได้ชื่อว่าทันสมัยที่สุดในยุคสมัยหนึ่งเคยต้องพ่ายแพ้ให้กับพลังอันเกรี้ยวกราดของธรรมชาติและความประมาทเพียงเล็กน้อยของมนุษย์จนกลายเป็นจุดเริ่มต้นของมหันตภัยที่เปลี่ยนท้องทะเลอันงดงามให้กลายเป็นขุมนรกในคลิปนี้อับดุล เททูบจะพาทุกคนไปเจาะลึกตำนานหายนะบ่อน้ำมันมาคอนโดและปฏิบัติการวิศวกรรมใต้ทะเลสุดระทึกที่โลกต้องจารึกไว้โอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Quality Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ quality.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับการก่อสร้างและขุดเจาะบ่อน้ำมันมาคอนโดหรือที่เรียกกันในรหัสบล็อก MC252 โดยแท่น Deepwater Horizon ในอ่าวเม็กซิโกนั้นนับเป็นหนึ่งในภารกิจทางวิศวกรรมที่ซับซ้อนที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยทำมาภายใต้ระดับน้ำที่ลึกถึง 1.5 กิโลเมตรการจะตรึงสมอเรือแบบดั้งเดิมนั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้แท่นขุดเจาะนี้จึงต้องอาศัยเทคโนโลยีชั้นสูงด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่คอยควบคุมใบพัดขับเคลื่อนรอบตัวเพื่อรักษาระดับตำแหน่งของแท่นให้ตรงกับปากบ่อบนพื้นทะเลอยู่ตลอดเวลาแม้จะอยู่ท่ามกลางกระแสน้ำที่แปรปรวนเพียงใดก็ตามตัวบ่อน้ำมันมาคอนโดถูกเจาะลึกลงไปใต้พื้นทะเลอีกประมาณ 5.6 กิโลเมตรโดยไม่ได้ขุดรวดเดียวจบแต่ใช้วิธีการเจาะสลับกับการสอดท่อเหล็กหรือเคสซิ่งซ้อนกันถึง 9 ชั้นเพื่อป้องกันไม่ให้ผนังหลุมถล่มและเพื่อแยกชั้นหินที่มีแรงดันแตกต่างกันออกจากกันในขณะเดียวกันก็ต้องใช้โครนขุดเจาะเติมลงไปเพื่อหล่อลื่นหัวเจาะลำเลียงเศษหินขึ้นสู่ด้านบนและที่สำคัญที่สุดคือการสร้างแรงดันกดทับเพื่อต้านทานไม่ให้น้ำมันและก๊าซพุ่งสวนกลับขึ้นมาบนแท่นความท้าทายสูงสุดของภารกิจนี้คือสภาพชั้นดินที่มีรูพรุนแต่กลับมีความแข็งแรงต่ำจนได้รับฉายาจากเหล่าคนงานว่าบ่อนรกวิศวกรต้องทำงานแข่งกับความเสี่ยงในการประคับประคองน้ำหนักของโครนให้อยู่ในจุดสมดุลอย่างยิ่งยวดเพราะหากโครนมีน้ำหนักมากเกินไปชั้นหินก็จะแตกจนโครนรั่วหายและทำให้หลุมถล่มแต่ถ้าหากโครนเบาเกินไปก๊าซธรรมชาติก็จะแทรกตัวเข้าสู่หลุมเจาะและขยายตัวพุ่งขึ้นสู่ผิวน้ำด้วยความเร็วสูงจนยากที่จะควบคุมในช่วงความลึกสุดท้ายส่วนต่างของแรงดันอยู่ในระดับวิกฤตจนการใช้โครนแบบเดิมเสี่ยงเกินไปทีมงานจึงตัดสินใจใช้เทคนิคการผสมก๊าซไนโตรเจนลงในซีเมนต์เพื่อลดน้ำหนักให้เบาพอไม่ทำให้ชั้นหินพังทลายขณะฉีดแต่ทว่านวัตกรรมนี้กลับต้องแลกมาด้วยความเสถียรที่ต่ำกว่าปกติก่อนที่ทีมงานจะตัดสินใจหยุดการเจาะไว้ที่ความลึกประมาณ 6 กิโลเมตรเพื่อความปลอดภัยหลังจากสิ้นสุดกระบวนการเจาะบ่อมาคอนโดก็เข้าสู่ขั้นตอนการปิดบ่อชั่วคราวเพื่อรอให้แท่นผลิตจริงเข้ามารับช่วงต่อในอนาคตหน้าที่สำคัญของวิศวกรในขณะนั้นคือการติดตั้งประการกักเก็บน้ำมันให้แน่นหนาที่สุดแต่เบื้องหลังกลับเต็มไปด้วยความกดดันเมื่อโครงการเกิดความล่าช้ากว่ากำหนดถึง6 สัปดาห์และงบประมาณก็บานปลายไปกว่า$58 ล้านการตัดสินใจทุกอย่างเพื่อลดค่าเช่าแท่นที่สูงถึงวันละ$500,000จึงเริ่มส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของบ่ออย่างร้ายแรงบริษัทบริติชปิโตรเลียมหรือ BP เลือกใช้ท่อเหล็กยาวต่อเนื่องจากก้นหลุมขึ้นมาถึงปากบ่อบนพื้นทะเลหรือที่เรียกว่า long string casing แทนการใช้ท่อแบบไลเนอร์แม้วิธีนี้จะช่วยประหยัดเวลาได้ตามเป้าแต่กลับสร้างปัญหาใหญ่ในขั้นตอนการฉีดซีเมนต์เพราะท่อจะถูกยึดตายตัวไม่สามารถขยับขึ้นลงหรือหมุนได้ทำให้ซีเมนต์ไหลไม่สม่ำเสมอและทิ้งคราบโคลนตกค้างไว้ในจุดบอดซึ่งต่างจากระบบท่อแบบไลเนอร์ที่สามารถหมุนท่อเพื่อรีดคุณภาพการปิดผนึกได้ดีกว่าอย่างชัดเจนปัญหาที่ทวีความรุนแรงตามมาคือเรื่องของความสมมาตรหากท่อเอียงไปชิดผนังหลุมด้านใดด้านหนึ่งซีเมนต์ก็จะเลือกไหลผ่านด้านที่กว้างกว่าทิ้งให้โคลนตกค้างในช่องแคบจนกลายเป็นจุดอ่อนแม้แบบจำลองจะระบุว่าต้องใช้อุปกรณ์ประคองท่อหรือเซนทรัลไลเนอร์ถึง21ตัวแต่ทาง BP กลับเลือกติดตั้งเพียง6ตัวเพื่อประหยัดเวลา10ชั่วโมงการลดขั้นตอนที่ดูเหมือนเล็กน้อยนี้กลับเป็นการเปิดช่องว่างให้ก๊าซรั่วไหลได้ในระดับมหาศาลซ้ำร้ายการใช้ท่อแบบ long string ยังทำให้การทดสอบแรงดันลบทำได้ยาก
และให้ผลลัพธ์ที่คลุมเครือการตัดสินใจลดจำนวนอุปกรณ์นิรภัยเพื่อแลกกับเวลาในครั้งนี้จึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะที่ไม่มีใครคาดคิดวันที่ 20 เมษายน ปี 2010 บนแท่น Deepwater Horizon บรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลองสถิติความปลอดภัยสะสม 7 ปีกำลังถูกบดบังด้วยความผิดปกติขณะที่ทีมงานทำการทดสอบแรงดันลบพบว่าแรงดันในท่อพุ่งสูงถึง 1,400 psi แทนที่จะเป็นศูนย์แต่แทนที่จะเอะใจและตรวจสอบรอยรั่วทีมงานกลับพยายามหาคำอธิบายที่ไม่มีข้อเท็จจริงรองรับอย่างทฤษฎีปรากฏการณ์ถุงลมหรือ bladder effect เพื่อสรุปเอาเองว่าการทดสอบนั้นผ่านและเดินหน้าแผนงานต่อเมื่อมั่นใจผิดว่าบ่อปลอดภัยทีมวิศวกรจึงเริ่มกระบวนการย้ายแท่นขุดเจาะแต่ทันทีที่น้ำหนักกดทับของโคลนหายไปสมดุลที่เปราะบางก็พังทลายลงก๊าซธรรมชาติและโคลนขุดเจาะพุ่งสวนกลับขึ้นมาบนพื้นแท่นด้วยความเร็วสูงในนาทีวิกฤตทีมงานตัดสินใจเบี่ยงกระแสของเหลวและก๊าซเข้าไปในระบบแยกก๊าซซึ่งไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รับมือกับมวลก๊าซมหาศาลขนาดนี้ก๊าซที่ระบายออกไม่ทันเริ่มแพร่กระจายไปทั่วแท่นขุดเจาะพนักงานที่รอดชีวิตเปรียบเทียบความรุนแรงของมันว่าเหมือนขบวนรถไฟบรรทุกสินค้าหนัก550 ตันที่พุ่งเข้าชนจนกระทั่งก๊าซที่ฟุ้งกระจายไปสัมผัสกับประกายไฟในห้องเครื่องนำไปสู่การระเบิดครั้งรุนแรงที่สั่นสะเทือนไปทั้งอ่าวเม็กซิโกความหวังสุดท้ายถูกฝากไว้ที่ระบบตัดการเชื่อมต่อท่อฉุกเฉินเพื่อปิดบ่อและแยกแท่นออกจากหลุมเจาะแต่ระบบกลับไม่ตอบสนองแม้แต่ระบบอัตโนมัติที่ควรทำงานทันทีที่เกิดวิกฤตก็ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงจากการสืบสวนพบว่าอุปกรณ์ควบคุมอยู่ในสภาพชำรุดแบตเตอรี่ต่ำและขาดการบำรุงรักษาประการด่านสุดท้ายจึงไร้ค่าในวินาทีที่ต้องการมันมากที่สุดแรงระเบิดฆ่าชีวิตพนักงานไป11คนและบาดเจ็บสาหัสอีก17คนเพลิงไหม้ลุกโชนต่อเนื่องยาวนานกว่า36ชั่วโมงจนกระทั่งแท่นขุดเจาะจมลงสู่ก้นทะเลในวันที่22เมษายนทิ้งให้บ่อน้ำมันที่หักสะบั้นทำหน้าที่เป็นสายยางยักษ์ฉีดน้ำมันดิบลงสู่พื้นที่อ่าวเม็กซิโกประมาณ5ล้านบาร์เรลกลายเป็นอุบัติภัยน้ำมันรั่วครั้งประวัติศาสตร์ที่โลกยากจะลืมเลือนการพยายามอุดรูรั่วของบ่อมาคอนโดคือบททดสอบของวิศวกรรมเฉพาะหน้าที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนเพราะในเวลานั้นไม่มีอุปกรณ์มาตรฐานใดที่ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับอุบัติภัยน้ำลึกระดับนี้ภารกิจแรกเริ่มด้วยการใช้ยานยนต์ควบคุมระยะไกลหรือ ROV ลงไปพยายามกู้คืนระบบวาล์วบนอุปกรณ์ป้องกันการระเบิดเดิมที่จมอยู่แต่ความเสียหายนั้นหนักเกินเยียวยาความล้มเหลวตามมาติดๆเมื่อความพยายามใช้โดมเหล็กยักษ์ลงไปครอบจุดรั่วต้องหยุดชะงักเพราะแรงดันและความเย็นจัดใต้ทะเลลึกทำให้เกิดผลึกก๊าซไฮเดรตคล้ายน้ำแข็งเข้าอุดตันระบบต่อมาในวันที่ 26 พฤษภาคมวิศวกรตัดสินใจใช้ยุทธวิธีท็อปคิวโดยการฉีดโคลนขุดเจาะความหนาแน่นสูงสวนลงไปตามด้วยการฉีดเศษวัสดุต่างๆเช่นลูกกอล์ฟและเศษยางเพื่อหวังจะอุดทางไหลแต่ก็ไม่สามารถเอาชนะแรงดันมหาศาลจากแหล่งกักเก็บได้เมื่อไม่สามารถปิดก๊อกจากภายนอกได้วิศวกรจึงเปลี่ยนกลยุทธ์เป็นการเก็บกักแทนพวกเขาสอดท่อขนาดเล็กเข้าไปในท่อที่หักแล้วใช้ฝาครอบติดตั้งไว้เหนือจุดรั่วอย่างหลวมๆวิธีนี้ช่วยดูดซับน้ำมันขึ้นไปเก็บบนเรือได้วันละประมาณ 15,000 บาร์เรลช่วยลดมลพิษได้ระดับหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมเมื่อวิศวกรสร้างอุปกรณ์ชนิดใหม่ที่เรียกว่าแคมปิ้งสแต็กซึ่งทำหน้าที่เหมือนวาล์วปิดบ่อฉุกเฉินขนาดมหึมามันถูกหย่อนลงไปสวมทับบนอุปกรณ์เดิมและในวันที่ 15 กรกฎาคมเมื่อวาล์วตัวนี้ถูกสั่งปิดสนิทน้ำมันที่พุ่งพล่านมานานถึง87วันก็หยุดไหลออกสู่ทะเลเป็นครั้งแรกต่อมาในช่วงต้นเดือนสิงหาคมทีมงานได้ทำการเจาะบ่อใหม่อ้อมลงไปใต้ทะเลเพื่อเชื่อมต่อกับบ่อมาคอนโดเดิมที่ความลึกเกือบ 5.5 กิโลเมตรเพื่อฉีดซีเมนต์เข้าปิดตายทางหนีของก๊าซจากต้นตออย่างถาวรในที่สุดเดือนกันยายนปี 2010หน่วยยามฝั่งสหรัฐจึงประกาศอย่างเป็นทางการว่าบ่อมาคอนโดถูกปิดตายอย่างสมบูรณ์ไม่มีแรงดันไม่มีการรั่วไหลและไม่มีโอกาสฟื้นกลับมาได้อีกภาระหน้าที่ถัดมาคือการสะสางความเสียหายที่เกิดขึ้นบริษัท BP เพียงรายเดียวต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายมหาศาลรวมกว่า 7.1 ถึง 80,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐครอบคลุมทั้งค่าปรับทางกฎหมายค่าชดเชยและงบประมาณในการทำความสะอาดครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ซึ่งส่งผลให้เกิดการระงับการขุดเจาะชั่วคราวทั่วทั้งอ่าวเม็กซิโกและทำให้อุตสาหกรรมประมงเชิงพาณิชย์ในพื้นที่ต้องหยุดชะงัก
กระบวนการทำความสะอาดน้ำมันกว่า5ล้านบาร์เรลต้องระดมกำลังเจ้าหน้าที่กว่า 48,000 คนเรือกว่า 6,500 ลำและวางทุ่นกักเก็บน้ำมันยาวรวมถึง 2,500 ไมล์โดยเทคนิคทางวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมถูกงัดมาใช้ทุกรูปแบบตั้งแต่การใช้เรือดูดน้ำมันการจุดไฟเผาคราบน้ำมันบนผิวน้ำไปจนถึงการฉีดสารเคมีสลายคราบน้ำมันซึ่งแม้เวลาจะผ่านไปถึงปี 2013 เจ้าหน้าที่ก็ยังคงต้องเก็บกู้เศษคราบน้ำมันตกค้างตามแนวชายฝั่งได้อีกกว่า 4.9 ล้านปอนด์ความเสียหายไม่ได้หยุดอยู่แค่ในทะเลชุมชนชายฝั่งในรัฐลุยเซียนามิสซิสซิปปีอลาบามาและฟลอริดาต้องเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจที่รุนแรงทั้งการเลิกจ้างงานและความสูญเสียรายได้โดยเฉพาะอุตสาหกรรมประมงที่สูญเงินไปกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ภายในปีแรกอย่างไรก็ตามไหนะครั้งนี้ได้กลายเป็นแรงผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อุตสาหกรรมน้ำมันทั่วโลกได้รวมตัวกันจัดตั้งองค์กรเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเหตุฉุกเฉินเช่น Marine Well Containment Company และ Helix Well Containment Group เพื่อพัฒนาระบบฝาครอบท่อหรือ Capping Stack ที่พร้อมเคลื่อนย้ายไปติดตั้งได้ทันท่วงทีบทเรียนจากมาคอนโดจึงไม่ได้ทิ้งไว้เพียงรอยด่างพร้อยแต่ยังเป็นรากฐานใหม่ของมาตรฐานความปลอดภัยในอุตสาหกรรมพลังงานโลกที่แลกมาด้วยราคาที่สูงเกินกว่าจะประเมินได้